คนเราทุกคนเกิดมาเบื้องต้นก็ต้องมีความโง่เป็นธรรมดาต่อเมื่อได้รับการศึกษาอบรมทั้งทางโลกและทางธรรมก็ย่อมจะมีความฉลาดไปตามแง่การศึกษาแต่ถึงจะโง่หรือฉลาดเราก็ยังดีเพราะฐานสำคัญคือความเป็นมนุษย์ของเราเรียกว่าเป็นฐานที่สูงสุดกว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดร่วมโลกกันสัตว์บางประเภทแม้จะมีร่างกายใหญ่โตยิ่งกว่ามนุษย์แต่ในพูดถึงเรื่องแง่อำนาจศาสนาบารมีก็สู้มนุษย์เราไม่ได้ในปัจจุบันชาติที่ครองร่างแห่งความเป็นสัตว์เป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันฉะนั้นเท่าที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้จึงจัดว่าเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยความเป็นมนุษย์สมบัติมนุษย์สมบัติที่จะกล่าวไม่ให้พรากจากตัวของเราก็ได้แก่อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์ทั้งหมดนี่แหละเรียกว่ามนุษย์สมบัติพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่าบุคโฉมนุษย์สัพพติลาภการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี้เป็นของที่หาได้ยากอันดับแรกอันดับที่สองจิตถังมัจจานาชีวิตังเมื่อได้เป็นมนุษย์แล้วชีวิตที่จะสืบต่อไปได้ในวันหนึ่งวันหนึ่งของความเป็นมนุษย์นั้นก็จัดว่าเป็นของหาได้ยากทีนี้แยกประเภทของมนุษย์ที่มีใจเป็นศีลเป็นธรรมไม่ลืมคุณงามความดีที่ตนได้เคยสร้างมาจนถึงความเป็นมนุษย์เมื่อได้อัตภาพเป็นมนุษย์มาแล้วไม่ลืมตัวพยายามบำเพ็ญตนตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็ชื่อว่าจะเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไปในการข้างหน้าตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ว่าธโมโชติปรายโนแม้เราจะมืดมาในเบื้องต้นแต่ก็จะมีความสว่างไสวไปในการข้างหน้าคือเบื้องต้นเราโง่ต่อมาก็มีความฉลาดเพราะการอบรมศึกษาเราสามารถจะปฏิบัติตนให้ดีขึ้นไปเป็นลำดับจนกระทั่งถึงขั้นดีเยี่ยมเป็นพระพุทธเจ้าของเราก็ได้มนุษย์ประเภทนี้เป็นมนุษย์ที่หาได้ยากแต่ที่ได้มาเป็นมนุษย์แล้วกับพาร่างนี้ไปทำความเสียหายให้ล่มจมไม่มีกำไรทั้งด้านโลกคืออยู่ในโลกก็ไม่ทำโลกให้เจริญกลายเป็นคนขวางโลกไปที่ไหนทำความเดือดร้อนแก่บ้านเมืองแต่นั่นก็มีจำนวนไม่น้อยเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งร่างไม่ทำประโยชน์อันใดเลยเช่นเดียวกับไม้ที่อยู่ในป่าในเขาไม่มีใครจะนำมาทำประโยชน์ตายทิ้งเกลื่อนจากอยู่ตามป่าตามนก
หรือตายยืนต้นหรือยังสดชื่นอยู่ก็ขาดประโยชน์ไม้ประเภทนั้นไม่เป็นประโยชน์อันใดเลยคนที่ทำตัวให้ขวางโลกยิ่งร้ายกว่าไม้ที่ไม่เป็นประโยชน์เพราะไม้แม้เขาจะไม่เป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่ทำโทษแก่คนผู้ใดสำหรับมนุษย์ผู้ที่ไม่ทำประโยชน์แก่ตนแล้วยังเป็นผู้ทำความเสียหายแก่ตนและทำความเดือดร้อนแก่บ้านเมืองนี้เป็นมนุษย์ที่เรียกว่าประเภทขวางโลกมนุษย์นี้หาได้ง่ายมนุษย์ที่มี ความไตร่ความตรองเป็นผู้ที่รักคุณงามความดีรักทานรักศีลรักการอบรมจิตใจของตนให้เป็นเพื่อความเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมนุษย์ประเภทนี้เป็นมนุษย์ที่หายากจึงเรียกว่าพุทโธมนุษย์ปฏิลาโภที่หาได้ยากในมนุษย์ประเภทนี้ชีวิตจิตใจนั้นเมื่อยังมีชีวิตครองร่างอยู่ก็ต้องมีเหมือนกันคนชั่วก็อายุยืนมีคนดีอายุยืนก็มีคนชั่วตายเร็วก็มีคนดีตายเร็วก็มีแต่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องต่อคุณงามความดีไปเป็นประจำนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากไม่ใช่ชีวิตที่พาลมหายใจให้หายไปเปล่าๆในวันหนึ่งวันหนึ่งขาดไปทุกวันทุกวันไม่ใช่ชีวิตประเภทนั้นชีวิตของผู้มีศีลมีธรรมรักคุณงามความดีนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ทำคุณงามความดีเป็นเหตุไม่สะดวกกายสบายใจนี่คือชีวิตคนที่มีคุณธรรมในสั่งสมอบรมจิตใจของตนมาจนมีความเคยชินต่อคุณงามความดีไม่ได้ทำแล้วอยู่ไม่ค่อยสะดวกสบายเมื่อได้ทำแล้วปรากฏมีความรื่นเริงบันเทิงในใจมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับคุณงามความดีเช่นนี้เป็นชีวิตที่หาได้ยากในบทที่3จิตขังสัทธมสวนาการจะได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นของหาได้ยากความจริงแล้วธรรมะมีอยู่ทั่วไปแต่เราไม่สามารถจะหยิบยกธรรมะซึ่งมีอยู่ตามสถานที่ต่างๆเข้ามาเป็นเครื่องพร่ำสอนจิตใจของเราจึงต้องอาศัยครูอาจารย์เป็นผู้แนะนำคำสอนเนื้อค่อยเข้าใจแต่วันเล็กวันน้อยที่จะมีความสนใจแค่ต่อการสดับตรับฟังธรรมเทศนาเช่นนั้นก็มีจำนวนน้อยหรือเป็นคนที่หาได้ยากการฟังธรรมเพื่อความเข้าใจจริงๆก็หาได้ยากคือหาได้ยากทั้งผู้แสดงธรรมหาได้ยากทั้งผู้ที่จะสดับตรับฟังเพื่อข้ออัดข้อธรรมนำมาแก้ไขตัวเองให้รับผลประโยชน์เท่าที่ควรทั้งสองประเภทนี้เป็นของหาได้ยากด้วยกันธรรมะที่แสดงนั้นมีอยู่ทั่วไปคนที่ว่านับถือพระพุทธศาสนาก็มีอยู่ทั่วไปแต่ที่จะหาเอาหลักเกณฑ์จริงๆเพื่อผลประโยชน์จากหลักของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วนั้นมีจำนวนน้อยไม่ว่าศาสนาใดๆคนเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องอาศัยชื่อและนามของศาสนานั้นๆมาเป็นเครื่องพึ่งพิงจิตใจแต่หลักของใจที่จะเชื่อต่อหลักธรรมจริงๆนำตนของตนให้ประพฤติปฏิบัติตามข้ออัดข้อธรรมจนถึงแดนแห่งความสุขความเจริญประจักษ์ใจนั้นมีจำนวนน้อยและเป็นมันผู้ที่หาได้ยากอีกเช่นเดียวกันการฟังธรรมมี2ประเภทฟังธรรมจากครูจากอาจารย์หรือจากพระในสถานที่ต่างๆที่ท่านแสดงจะเป็นแสดงทางวิทยุกระจายเสียงหรือจะแสดงบนธรรมะหรือจะแสดงในสถานที่ใดก็เรียกว่าการฟังธรรมนี่เป็นการฟังธรรมประเภทหนึ่ง
แต่การฟังธรรมประเภทที่ยอดเยี่ยมเหมือนพระพุทธเจ้าทรงสดับธรรมพระองค์เดียวอยู่ในป่าในเขานั้นนี่เรียกว่าการฟังธรรมที่หาได้ยากดูพิจารณาไกลกรองดูตามสภาวธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมในหลักธรรมชาตินั้นจนเกิดความเข้าใจสามารถแก้ไขหรือดัดแปลงพระองค์ให้เป็นไปตามจนรู้แจ้งแทงตลอดในเจริยธรรมทั้งหลายกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้เป็นศาสดาของสัตว์มีการฟังธรรมประเภทนี้เป็นการฟังได้ยากและหาได้ยากด้วยผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักแห่งธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจนเกิดมีสติปัญญาพินิจพิจารณาและสามารถพินิจพิจารณาในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปน้อมเข้ามาเป็นเครื่องคำสอนจิตใจของตนผู้นี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้หาได้ยากการฟังธรรมประเภทนี้เมื่อผู้สนใจใคร่ฟังจริงๆแล้วสามารถจะถอดถอนกิเลสอาสวะซึ่งเป็นเครื่องหมักหมมอยู่ภายในจิตใจให้หมดสิ้นไปเป็นลำดับจนถึงขั้นหมดสิ้นไปเสียจริงๆได้การฟังธรรมอย่างนี้จึงจัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากและผู้ฟังธรรมประเภทนี้ได้ก็เป็นผู้หาได้ยากเหมือนกันเมื่อเป็นผู้สามารถจะสดับรับฟังธรรมเทศนาในหลักธรรมชาติคือความเกิดแก่เจ็บตายซึ่งมีอยู่ทั้งเขาทั้งเราดูความแปรสภาพซึ่งมีอยู่ทั้งต้นไม้ภูเขาและใบหญ้าดินฟ้าอากาศให้เห็นเป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกันกับเรื่องกายเรื่องใจของเราสามารถจะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นตนของจิตใจออกจากสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ได้กลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาภายในใจที่เรียกว่าสิกโขพุทธานาคุปปาโทการอุบัติขึ้นแห่งความรู้นั้นเป็นของที่หาได้ยากนี่จัดว่าเป็นการฟังที่หาได้ยากมากในบทที่4ท่านกล่าวว่าสิกโขพุทธานามุปปาโทการที่จะอุบัติจัดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านั้นเป็นของหาได้ยากนั่นเป็นพุทธะของพระพุทธเจ้าที่จะเป็นศาสดาสอนสัตว์แต่พุทธะที่โดยสุดพุทธองอย่างยิ่งภายในใจของเราซึ่งสืบเนื่องมาจากการสดับรับฟังในหลักธรรมชาติอันต่อเนื่องมาจากการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์เป็นภาคพื้นนี้นี่ก็จัดว่าเป็นของหาได้ยากพุทธะอันนี้เมื่อได้ผุดขึ้นเพราะอำนาจแห่งการฟังธรรมย่อมเป็นพุทธะที่บริสุทธิ์เช่นเดียวกับพุทธะของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นจึงควรจะพยายามอบรมบำรุงพุทธะซึ่งกำลังรู้อยู่ณขณะนี้ให้เป็นพุทธะพิเศษขึ้นมาเป็นลำดับเบื้องต้นก็เป็นพุทธะที่คลุกเคล้ากันอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายไม่ว่าภายนอกภายในโดยมากก็เป็นส่วนโทษเข้ามาเคลือบแฝงจิตใจให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนให้รับความฟุ้งเฟ้อเหิมต่อเมื่อได้รับการซักฟอกอบรมด้วยการฟังธรรมเทศนาหรือการดัดแปลงตนเองก็จะค่อยมีความผ่องใสขึ้นมากับผู้รู้อันนี้ผู้รู้นี้จะค่อยเปลี่ยนสภาพจากความอยากจากความคลุกคล้าในอารมณ์ทั้งหลายนั้นขึ้นมาได้เป็นลำดับเบื้องต้นทางกายเป็นพุทธะที่สงบคือมีความสงบเยือกเย็นประจำตนให้ชื่อว่าพุทธะประเภทนี้กำลังเข้าอยู่ในขั้นสมาธิขั้นอันดับต่อไปพุทธะอันนี้ได้มีความสงบเยือกเย็นภายในตนเองแล้วก็เป็นเช่นเดียวกับน้ำที่นิ่งไม่มีสิ่งใดรบกวนสามารถจะมีความผ่องใสภายในตัวเองและผู้ต้องการจะส่องมองดูเงาหรือขวากน้ำอสรพิษหรือสิ่งใดภายในน้ำนั้นก็เห็นได้โดยชัดเจนลักษณะของปัญญาที่จะเคลือบแฝงขึ้นมาจากผู้รู้ที่มีความสงบเยือกเย็นอันเด่นดวงภายในตัวเองนี้ก็ย่อมเป็นเช่นเดียวกับน้ำที่ใสสะอาดนั่นแหละเมื่อพุทธะนี้ได้ค่อยฉายแสงออกมาเป็นความเฉลียวฉลาดภายในตนเองและจนสามารถฉลาดรอบตัวแล้วพุทธะนี้จะกลายขึ้นตัวขึ้นมาเป็นลำดับเป็นพุทธะที่ฉลาดนอกจากพุทธะนี้เป็นความสงบเยือกเย็นแล้วพุทธะนี้ยังมีความเฉลียวฉลาดรอบครอบในตัวเองจ
นสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นเสี้ยนเป็นหนามหมักหมมอยู่ภายในจิตใจของตนได้เป็นลำดับและถอดถอนได้โดยสิ้นเชิงกลายเป็นพุทธะที่ว่าจิตโฉพุทธานุปาโทขึ้นได้แก่เป็นพุทธะที่โดยสุดผุดขึ้นภายในใจซึ่งเคยเศร้าหมองมาเป็นเวลานานให้สิ้นพยศหมดความกังวลใดๆทั้งนั้นคือพุทธะนี้เป็นพุทธะที่หาได้ยากตามหลักธรรมที่กล่าว มาใน4 ข้อเบื้องต้นมาจิตโฉพุทธามนุษย์สัพพะลาโภการเป็นมนุษย์ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นอันของหาได้ยากในอันดับแรกชีวิตของบุคคลที่เป็นมนุษย์นั่นก็เป็นของหาได้ยากในอันดับ2ฐานแห่งความเป็นมนุษย์และชีวิตเป็นรากฐานอันสำคัญมีอยู่แล้วและได้ฟังธรรมเทศนาซึ่งเป็นของแท้ของจริงด้วยความสนใจใคร่ต่อธรรมจริงๆนั้นเป็นของหาได้ยากในอันดับ3และการฟังธรรมโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นของมีอยู่ทั้งภายนอกภายในกายภายในใจของตนเองโดยทางปัญญานี้จัดว่าเป็นของที่หาได้ยากแผนก1ในอันดับ3อันดับที่4ได้แก่พุทธะที่เคยคุกเข้ากับอารมณ์ทั้งหลายสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อใจได้หมดสิ้นไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาดรอบรู้นี่พุทธะอันนี้เป็น ของที่หาได้ยากในอันดับที่เป็นพุทธะที่มีคุณค่าเหนือสิ่งใดๆในโลกนี้เป็นผู้พ้นแล้วจากห่วงแห่งทุกข์ทั้งหลายซึ่งมีความเกิดเป็นแบบเกิดนั้นคือรากฐานแห่งความทุกข์จะตามมาทุกได้ทุกทางเช่นเดียวกับต้นไม้เมื่อพุทธขึ้นมายึดแตกเม็ดขึ้นมาก็ปรากฏต้นขึ้นมากิ่งก้านสาขาก็จะค่อยตามมาทีหลังลักษณะของความเกิดก็เช่นเดียวกันแต่เมื่อพุทธะนี้ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็เป็นอันทำลายโดยแห่งกังวลทั้งหลายมีความเกิดเป็นต้นนั่นแหละพุทธะของพระพุทธเจ้าเมื่อได้ผุดขึ้นในพระทัยของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นผู้วิเศษเช่นนั้นจากพุทธะที่เคยได้เศร้าหมองเคยเป็นของอับเฉามาเป็นเวลานานสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันกลายเป็นสาวกที่บริสุทธิ์พุทโธตามเสด็จพระพุทธเจ้าให้เข้าถึงพระนิพพานได้พุทธะของเราเมื่อนำธรรมะซึ่งเป็นธรรมะที่เคยได้รับผลมาแล้วและรับรองโดยแน่นอนจากพระพุทธเจ้ามาชำระจิตใจของตนก็จะกลายเป็นพุทธะที่แน่นอนและที่บริสุทธิ์พุทโธเช่นเดียวกับพุทธะของพุทธะของพระพุทธเจ้าเป็นผู้หมดความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงกลายเป็นใจที่วิเศษประจักษ์กับใจของตัวเองโดยเฉพาะจะอยู่ก็ดีจะไปก็ดีจะตายก็ดีไม่เป็นเครื่องกังวลหรือไม่เป็นอุปสรรคใดๆที่จะสามารถเหยียบย่ำพุทธะนี้ให้กลายเป็นของเศร้าหมองหรือไปคุกเข้ากับอารมณ์ทั้งหลายได้อีกต่อไปขอให้บรรดาทุกท่านที่มีความสนใจใคร่ต่อ อัตตธรรมและใคร่ต่อการจะรู้ฟื้นตัวเองให้เข้าถึงแดนความเจริญอย่าได้มองข้ามตัวเองและหัวใจของตัวเองซึ่งกำลังจะเป็นของมีคุณค่าอยู่ในขณะนี้พยายามอบรมอันใดจะขาดเหลืออันใดจะบกพร่องหรือเอียงไปบ้างขออย่าให้การบำเพ็ญทางด้านจิตใจของเราได้บกพร่องไปตามเรื่องของโลกเป็นธรรมดามีการได้การเสียการเกิดการดับการแตกสลายทำลายเป็นธรรมดาไม่ว่าภายนอกไม่ว่าภายในไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่าคนใกล้ชิดสนิทไม่ว่าคนห่างไกลไม่ว่าโลกไหนๆจะต้องมีความแตกสลายทำลายเป็นธรรมดาแต่ยังไงขออย่าให้จิตใจของเรากับธรรมะได้เหินห่างจากกันพยายามบำเพ็ญจิตใจ
ใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแม้ร่างกายจะแตกก็สักแต่ว่าการแตกสลายแห่งร่างกายส่วนจิตใจที่บรรจุไว้ซึ่งทำอันมีคุณค่าแล้วใจนั้นจะกลายเป็นใจที่มีคุณค่าหากเราไม่พ้นจากกำเนิดแห่งการเกิดแก่เจ็บตายแล้วเราจะไปปฏิบัติวิญญาณในที่ไหนเราจะกลายเป็นคนมีคุณค่ามีราคาเพราะอำนาจธรรมซึ่งเป็นของมีคุณค่าห้อมล้อมลึกรักษาจิตใจของเราจะเป็นคุณมีคุณค่าตลอดไปจนกระทั่งถึงแดนอวสานคือมือผ่านอันเป็นของธรรมมันมีคุณค่าอยู่อันนั้นในอวสานก็ธรรมเทศนานี้ขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงบุญบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้ถึงแดนแห่งความมุ่งหวังโดยทั่วหน้ากัน